งกี้เบิร์ดจะไปแล้วครับอ่ะต้องเข้าไปยืนตรงนั้นเนี่ยเห็นหน้าต้องเข้าด้วยก็พันมันออกทางนู้นมันฝั่งนี้พร้อมยังพร้อมยังแฮะมาดูพร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยมีออยทางนี้อ่ะเอาขึ้นมาตรงนู้นระวังลูกแล้วไว้แงกี้เบิร์ดจะไปแล้ว1 2 3อ้าวแงกี้เบิร์ดไปยังไปแล้วโอ้พี่เบิร์ดไปชนหมูแน่ปุ๊บไอ้วัวมันไม่ใช่เทศกาลลอยกระทงนี่นะมันจะไหม้ด้วยโอ้โหทำไมลมแรงอย่างไรข้างบนผมนั้นปล่อยบ้านเรียบปูน